ปัจจุบันนี้ก็ลดลงอย่างน่าใจหายจาก200กว่ารายหายไปเหลือแค่เพียง26รายนี่ถือว่าน่าอนาถที่สุดนี่ว่าอาชีพนี้อีกหน่อยมันก็จะไม่มีอย่างตอนนี้ก็ยังมีนายทุนมาหาซื้อที่อีกหน่อยก็ยากที่จะมีอาชีพนี้ที่จะทำเพราะว่าคนทำน้อยลงเกลือสมุทรหรือเกลือทะเลเป็นแร่ธาตุที่ผลิตจากน้ำทะเลมนุษย์ผลิตและรู้จักนำมาใช้ประโยชน์ตั้งแต่สมัยโบราณเกลือไม่เพียงแต่เป็นเครื่องปรุงรสในครัวเท่านั้นแต่บางวัฒนธรรมยังเป็นสิ่งที่มีมูลค่าเป็นสื่อกลางการแลกเปลี่ยนสินค้าอีกด้วยนอกจากนี้เกลือยังนำมาใช้ประโยชน์ทั้งเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรมเคมีเครื่องสำอางยารักษาโรคและภาคอุตสาหกรรมเกือบทุกชนิดอาทิโรงงานฟอกย้อมสิ่งทอโรงงานกระจกโรงงานอาหารสัตว์โรงงานหมักดองเป็นต้นแหล่งผลิตเกลือสมุทรที่สำคัญของไทยตั้งแต่อดีตได้แก่จังหวัดเพชรบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครเนื่องจากอยู่ใกล้ชายฝั่งทะเลประกอบกับลักษณะภูมิประเทศที่เป็นที่ราบสภาพดินสามารถอุ้มน้ำได้ดีป้องกันไม่ให้น้ำเค็มซึมลงใต้ดินและป้องกันไม่ให้น้ำจืดซึมขึ้นมาบนผิวดินนอกจากนี้ยังมีกระแสลมเป็นตัวช่วยในการระเหยทำให้เกิดการตกผลึกได้ดีจึงเป็นพื้นที่ที่เหมาะสมในการทำนาเกลืออย่างยิ่งชุมชนชายทะเลส่วนใหญ่ของพื้นที่สมุทรสาครโดยเฉพาะพื้นที่ฝั่งตะวันตกของจังหวัด6ตำบลได้แก่ตำบลบางย่าแพรกบางกระเจ้าบางโทรัฐบ้านบ่อกาหลงและนาโคกรวมถึงพื้นที่ฝั่งตะวันออกของจังหวัดได้แก่ตำบลพันท้ายนรสิงห์และตำบลโคกขามประกอบอาชีพทำนาเกลือและมีการถ่ายทอดองค์ความรู้การประกอบอาชีพทำนาเกลือจากรุ่นสู่รุ่นนอกจากองค์ความรู้ที่สั่งสมผ่านกันมาจากรุ่นสู่รุ่นแล้วยังมีพิธีกรรมและความเชื่อในวิธีการทำนาเกลือซึ่งได้สืบทอดเพื่อเป็นสิริมงคลและขวัญกำลังใจความเชื่อของคนตั้งแต่ดั้งเดิมรุ่นพ่อรุ่นแม่ก็เหมือนกับเราทำนาข้าวเราก็ต้องทำฝันข้าวเราทำนาเกลือเราก็ต้องทำฝันเกลือก่อนอื่นที่เราจะเจือนจะลงมือฤดูกาลทำนาเราก็จะไหว้หัวนาไหว้ด้วยดอกไม้ธูปเทียนขอเริ่มฤดูกาลทำกินเพื่อจะเจือนร่องนาหานาให้มันเป็นร่องที่มันระบายน้ำง่ายพอก่อนเราลื้อก่อนจะสิ้นเดือน3ชาวนาเกลือสมัยโบราณเขาก็จะทำฝันนาเกลือคือไหว้เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิพระธรรมโหราที่เราตั้งไว้ให้ท่านปกปักรักษาให้เกลือตกทั้งขาวทั้งเม็ดแม่พระธรณีทั้งเหนียวทั้งแน่นแม่พระองคาทั้งใสทั้งแก่วัยในความเชื่อของคนโบราณเพื่อจะได้เกลือคุณภาพดีทุกอย่างกับเราไม่มีที่ขัดข้องอะไรที่ลำบากกับตัวเราครับการทำนาเกลือของชาวสมุทรสาครเริ่มต้นฤดูการผลิตในราวเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนซึ่งเป็นปลายฤดูฝนไปจนถึงช่วงก่อนจะเข้าฤดูฝนโดยมีขั้นตอนสำคัญดังนี้
เมื่อเข้าสู่ช่วงเดือนตุลาคมชาวนาเกลือจะเตรียมการขุดลอกร่องน้ำเพื่อเป็นเส้นทางนำน้ำทะเลเข้ามายังแปลงนาเสริมคันดินแต่ละแปลงยกขอบให้สูงขึ้นเหมือนคันนาปลูกข้าวทำความสะอาดขุดขี้แดดนาเกลือหรือที่เรียกว่าดินหนังหมาแล้วบดอัดพื้นที่ให้แน่นด้วยลูกกลิ้งขั้นตอนนี้สำคัญมากเนื่องจากต้องบดอัดให้แน่นเนียนไม่เช่นนั้นแล้วเมื่อเวลาใกล้รื้อเกลือน้ำจืดแทรกเข้ามาอาจเกิดนาย่นพื้นนาแตกความเค็มจางและไม่สามารถเก็บเกลือได้ช่วงเดือนพฤศจิกายนชาวนาเกลือเริ่มสูบน้ำเข้าแปลงนาหรือใช้กังหันนำน้ำทะเลเข้ามายังวังขังน้ำซึ่งเป็นน้ำอ่อนที่มีความเข้มข้นของเกลือน้อยจากนั้นขังน้ำไว้ให้ตกตะกอนเพื่อให้น้ำทะเลมีความสะอาดโดยทิ้งไว้ประมาณ1 สัปดาห์แล้วผ่านจากวังขังน้ำเข้าสู่นาประเทียบพักไว้ 1-2 วันเมื่อน้ำทะเลมีความเข้มข้นมากขึ้นจึงผันน้ำต่อไปยังนาตากให้ความเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆก่อนจะผันน้ำไปที่นารองเชื้อและนาเชื้อตามลำดับพื้นที่นาเชื้อเป็นพื้นที่ขังน้ำให้มีความเค็มสูง 20-25 ดีกรีหรือเรียกว่าน้ำแก่แล้วจึงผันน้ำเข้าสู่นาปลงซึ่งเป็นพื้นที่ของการทำนาเกลือขั้นตอนสุดท้ายเมื่อไขน้ำนาเชื้อเข้าสู่นาปลงจะเกิดดอกเกลือลอยบนผิวน้ำเมื่อกระทบกับแดดและสายลมจะตกผลึกเป็นเม็ดเกลือแดดแรกจะมีลักษณะสีน้ำเหมือนน้ำตาลทรายแดงต่อมาแดด 2-3 แดดเม็ดเกลือจะมีขนาดใหญ่ขึ้นและเมื่อตากไว้ 10-15 วันเม็ดเกลือจะหนาประมาณ1 นิ้วจึงเริ่มลื้อเกลือการรื้อนาเป็นวิธีการรื้อเกลือเพื่อเก็บเข้ายุ้งเกลือเริ่มต้นจากเครื่องมือที่เรียกว่าอีรุนสับให้แผ่นเกลือแตกจากนั้นใช้พลั่วซอยทำหน้าที่แซะเกลือแล้วใช้คทาชักคอยชักลากเกลือให้เป็นแถวตามแนวขนานกับนาเกลือแล้วตะล่อมเกลือเป็นกองพูนก่อนจะใช้รถเข็นเกลือเข้ายุ้งฉางเพื่อรอการจำหน่ายให้พ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อต่อไปภาพขบวนเรือขนาดใหญ่ที่บรรทุกเกลือจนเต็มลำผูกโยงต่อกันเป็นพรวน 4-5 ลำหรือเกือบ10 ลำในขบวนเดียวกันจนเคลื่อนที่ได้ช้าจึงมีสำนวนเรียกผู้ที่ทำอะไรเชื่องช้าว่าอืดเหมือนเรือเกลือสมัยก่อนยังไม่มีรถก็ไปทางเรือจะมีเรือแถบนาโคกนาขวางกาหลงเมืองทรัฐบ้านบ่อที่มีเรือก็จะล่องจากเนี่ยไปขนไปขึ้นที่ปากคลองสารแล้วก็จะมีเรือเหล็กเรือเหล็กนี่ก็จะขนไปที่ป้อมมะจุนสมัยก่อนนี่เขาก็จะค้าขายกับญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยก็จะมีเรือของเขาเนี่ยซึ่งเขาจะซื้อไปดองผักตอนหลังๆนี่เขาสามารถทำได้เขาก็น้อยลงเราก็จะใช้อยู่แค่ในประเทศเราก็จะล่องเรือนะทานนาโคกนาขวางบ้านบ่อเมืองทรัฐถ้าไปพักก็คือจะพักที่ท่าจีนแล้วก็เข้าคลองมหาชัยไปทะลุถึงปากคลองสารจะผ่านวัดเราวัดโกกวัดสิงห์วัดไตเนี่ยมีท่าขึ้นอยู่2 ท่าตรงใต้สะพานติดกับสะพานพุทธนี่ที่หนึ่งแล้วก็ปากคลองสารที่นึงปัจจุบันเรือเกลือค่อยๆหมดความสำคัญลงเนื่องจากการเปลี่ยนเส้นทางคมนาคมจากทางน้ำเป็นทางบก
เช่นเดียวกับอาชีพช่างคานเรือ ผู้ที่มีหน้าที่ซ่อมบำรุงเหลือเพียงไม่กี่คน รวมทั้งคานเรือหลายแห่งที่เคยตั้งอยู่ริมคลองสุนัขหอนก็หายไปพร้อมกับภาพของเรือเกลือที่เคยโยงตามกันมาเป็นขบวนตามเส้นทางการค้าเกลือของจังหวัดสมุทรสาคร ที่ผมกังวลก็คือว่าเราจะทำอย่างไรให้อาชีพการทำนาเกลือของเราเนี่ยสู่กระบวนการของการพิจารณาว่าเป็นสินค้าเกษตรกรรม เราก็เลยรวมตัวกันทั้งหมด 7 จังหวัดนะก็จะมีเพชรบุรี มีสมุทรสงคราม มีสมุทรสาคร มีชลบุรี มีฉะเชิงเทรามีจันทบุรี แล้วก็ปัตตานี 7 จังหวัดเนี่ยที่ผลิตเกลือทะเลในประเทศของเราทั้งหมด รวมตัวเป็นหนึ่งเดียวกัน แล้วก็ร้องไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในสมัยนั้นนะครับ ก็ให้เขาได้ช่วยเหลือ ว่าการทำนาเกลือทะเลเนี่ยมันน่าจะจัดว่าเป็นการทำเกษตรกรรม เพราะมันเอาน้ำทะเลมาสู่กระบวนการหมุนเวียนให้เกิดความเข้มข้นจนกระทั่งเป็นดอก แล้วก็จมลงกลายเป็นเม็ดตกผลึกเม็ดก็จะใหญ่ขึ้น น่าจะเป็นกระบวนการของการทำเกษตร ก็เป็นอันว่ารัฐมนตรีรับเรื่องราวของเราแล้วก็นำเสนอมติครม.ปรากฏว่าเมื่อวันที่ 1 มีนาคมปีพุทธศักราช 2554 ไม่นานมานี้เองก็ปรากฏว่าเกลือทะเลได้ตาลงในพระราชกิจจานุเบกษาให้อาชีพการเอาน้ำทะเลมาสู่กระบวนการหมุนเวียนให้เกิดความเข้มข้นจนกระทั่งตกผลึกแล้วก็กลายเป็นเม็ดแล้วออกมาก็เป็นเม็ดเกลือที่สมบูรณ์จัดว่าเป็นสินค้าเกษตรจัดว่าเป็นผลผลิตทางการเกษตรและผมจากเดิมเนี่ยเป็นนายเมืองก็กลายเป็นเกษตรกรอย่างสมบูรณ์ อาชีพชาวนาเกลือนอกจากต้องพึ่งพาธรรมชาติเพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีจำนวนมากแล้วยังต้องเผชิญเรื่องราคาตกต่ำและไม่มีการประกันราคาเหมือนผลผลิตเกษตรกรรมชนิดอื่นรวมทั้งค่านิยมของคนรุ่นใหม่ที่น้อยคนจะให้ความสนใจและสืบต่ออาชีพนาเกลือการเปลี่ยนปรับพื้นที่นาเกลือเป็นที่อยู่อาศัยและโรงงานอุตสาหกรรมจากนโยบายการพัฒนาและการขยายตัวของเมืองเหล่านี้อาจเป็นปัจจัยสำคัญต่อการสูญหายของผืนนาเกลือและชาวนาเกลือในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร ก็มันมีปัญหาก็ธรรมชาติสมัยก่อนกับสมัยนี้มันไม่เหมือนกันวิวัฒนาการคือที่เราทำเราต้องใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้เครื่องแต่สมัยโบราณที่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรามาเราใช้ธรรมชาติคือใช้อย่างเราจะวิทน้ำขึ้นมาที่ว่าเราเทน้ำหรือน้ำตากที่เราจะเอาวิทขึ้นไปปนนาเราใช้ธรรมชาติคือพัดลมกังหันลมเราก็ธรรมชาติลมมาเราก็วิทไปเรื่อยๆสมัยก่อนคือธรรมชาติคือกงไปกงมาแหละแต่สมัยนี้ธรรมชาติไม่แน่นอนเราไปรอธรรมชาติมันไม่ทันกับสำหรับที่ว่าเราจะทำอาชีพนาเกลือเราก็ต้องเอาวิทยาการของรุ่นใหม่มาอย่างกิ้งนาคนสมัยก่อนเราต้องใช้คนลากวันเรากิ้งเราต้องใช้แรงงาน2 คนวันลากกิ้ง3 หลบ 4 หลบแต่ว่าเราวิทยาการเราเอาเทคโนโลยีคือเป็นเครื่องกิ้งมาเราก็ใช้คนงานแค่คนเดียวแต่เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในค่าเชื้อพลังงานเชื้อเพลิงแต่ว่ามันก็ทันการกันสำหรับที่เราทำนาเกลือมันก็ไม่มีอุปสรรคอะไรหรอกมันตามฤดูกาลของมันนะครับเพราะว่าสมัยก่อนมันก็เป็นหน้าของเขาหน้าแล้งก็คือแล้งแต่สมัยใหม่นี่มันมีโลกมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะมันก็มีบางทีหน้าแล้งธรรมดาชาวนาเกลือน่ะจะรอโอกาสที่ว่ากุมภามีนาเมษาพฤษภาเนี่ยมันจะเป็นหน้าแล้งเราจะเก็บเกี่ยวเกลือได้เยอะเพราะอากาศแล้งปุ๊บ
สำหรับที่เราปลงทีแรก เดือนหนึ่งเราได้ประมาณ15เฟียนแต่ว่าพอตกมากุมภามีนาเมษา20วันเราได้เกือบ20เกียนมันก็ทุ่นระยะเวลาการทำเดือนหนึ่งเราลื้อได้2รอบเราก็ได้เกลือเยอะแต่สมัยนี้อากาศมันไม่เหมือนกันเพราะว่าความร้อนอะไรของธรรมชาติที่มันเปลี่ยนแปลงทำให้เรามีอุปสรรคเกลือมันก็ไม่ได้อยู่ตายตัวครับเพราะว่าเราไม่มีราคากลางตั้งเพราะว่าถ้าแล้งอากาศแล้งเราได้เกลือเยอะราคาเกลือของเราก็จะถูกลงแต่เราอยู่ได้เพราะว่าราคาเกลือมันถูกแต่เราได้เกลือเยอะแต่ว่าค่าถูกหุ้ยมันก็เยอะตามไปด้วยแต่ถ้าราคาแพงเกลือน้อยเราได้เกลือน้อยค่าถูกหุ้ยมันก็ตามลดลงไปตามตัวแต่ทีนี้ว่าในปีพศประมาณ6263เกลือมันขาดตลาดเกลือนอกเข้ามาเกลือบ้านเรามันน้อยเขาปล่อยรัฐบาลปล่อยเกลือนอกเข้ามาเกลือบ้านเรามันก็เลยไม่ขยับขึ้นราคามันก็เลยไม่ขึ้นธรรมดาเกลือน้อยถ้าเกลือไม่มีปุ๊บเนี่ยเกลือบ้านเรามันก็ราคาอยู่ประมาณ 2,500 3,000 แต่นี้เกลือนอกเข้ามาปุ๊บคนซื้อเขาก็ไปเอาเกลือนอกมันตกประมาณ 2,000 กว่าบาทเขาก็ไม่ซื้อเกลือที่ธรรมชาติบ้านเราในราคาแพงเขาก็จะให้ประมาณ 2,000 2,500 2,000 1,800 1,500 อยู่อย่างนี้ครับอาชีพดั้งเดิมนี่ก็ทำนาเกลือมาตั้งแต่ก่อนเราเกิดมาก็เห็นแล้วว่ามีนาเกลือเด็กๆก็มาวิ่งเล่นตอนไม่ใช่หน้านาก็มาวิ่งเล่นในนี้ได้เมื่อก่อนก็นะจะไม่ได้ใช้รถกิ้งแบบที่เห็นกันทุกวันนี้ที่ใช้เครื่องยนต์จะเป็นใช้เป็นลูกกิ้งแล้วก็ใช้แรงงานคนดันเอากิ้งไปกิ้งมาให้มันเรียบเนี่ยเมื่อก่อนนี้จะใช้แรงงานลมก็คือที่เห็นเป็นใบพัดแล้วก็จะเชื่อมกับรหัสวิทน้ำเข้านาไม่ได้ใช้เครื่องยนต์ตอนนี้จะเป็นคือใช้เครื่องสูบน้ำเข้ามาแต่ว่าตอนนี้ถ้าเป็นพวกเครื่องยนต์ใช้เครื่องวิทน้ำใช้เครื่องดูดน้ำเนี่ยมันก็ตอนไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้มันจะได้เยอะกว่าแต่ว่าสิ้นเปลืองมากกว่าเพราะว่าทุกวันนี้น้ำมันก็แพงขึ้นอีกหน่อยก็ยากที่จะมีอาชีพนี้ที่จะทำเพราะว่าคนทำน้อยลงอย่างวัยรุ่นเนี่ยเขาก็เริ่มน้อยลงก็แบบไม่ได้สนใจตรงนี้คือไปทำงานด้านข้างนอกแล้วก็เรื่องของพวกภาวะเศรษฐกิจบางทีก็อย่างที่บอกคือมันเข้าพวกโรงงานผลิตอาหารเนี่ยไม่ได้เลยตรงเนี้ยนะมันได้แต่พวกน้ำแข็งไปทำประมงอะไรเงี้ยดองปลานี่ว่าอาชีพนี้อีกหน่อยมันก็จะไม่มีอย่างตอนนี้ก็ยังมีนายทุนมาหาซื้อที่มันมีโครงการจากตรงนี้ขึ้นไปทะเลประมาณ5กิโลมีโครงการถนนเลียบชายฝั่งเที่ยวเป็นเชิงท่องเที่ยวอะไรจากท่าฉลอมผ่านไปถึงแหลมพักเบี้ยก็จะเริ่มมีนายทุนมาหาซื้อที่แต่ที่บ้านก็ยังไม่ได้ขายเพราะว่ายังอยากทำอยู่มันเป็นอาชีพเรามีเรือมีโรงเกลือมีหน้าร้านก็คือก็อยากทำเพราะว่าถ้าไม่มีของตัวเองเราไปซื้ออย่างเดียวเลยมันไม่คุ้มอย่างนี้มันก็ยังจะพอช่วยถั่วเฉลี่ยเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องราคาได้ไปสู้กับคนอื่นก็ได้